มัมมี่จัดเป็นโบราณวัตถุประเภทหนึ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เพราะเบื้องหลังของมัมมี่มีทั้งเรื่องวิทยาการขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อและภูมิปัญญาอันล้ำค่าแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณรวมเข้าไว้ด้วยกันดังนั้นการค้นพบร่างของมัมมี่แต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นของผู้ใดก็ตามย่อมเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้นพบมัมมี่ทั้ง5ครั้งที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในแวดวงอียิปต์วิทยาไปติดตามกันครับ 1. มัมมี่ชายแห่งเกเบลีนปลายศตวรรษที่ 19 มีการค้นพบครั้งสำคัญในแวดวงโบราณคดีระดับโลกนั่นคือการค้นพบกลุ่มมัมมี่สมัยก่อนราชวงศ์จำนวน6ร่างที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์จากหลุมศพตื้นๆในทะเลทรายใกล้กับเมืองเกเบลีนประเทศอียิปต์ร่างมัมมี่ทั้ง6ร่างถือเป็นมัมมี่ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาโดยมีอายุย้อนกลับไปได้ถึงประมาณ 3,400 ปีก่อนคริสตกาลคือตั้งแต่ยุคก่อนราชวงศ์อียิปต์โบราณซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวกรรมวิธีการทำมัมมี่ยังไม่เป็นที่นิยมมากนักดังนั้นร่างทั้ง6จึงถูกทำให้แห้งและถนอมรักษาเอาไว้ด้วยทรายอุ่นๆในทะเลทรายกับสภาพอากาศในที่ที่ฝังร่างของพวกเขาเอาไว้ตามกรรมวิธีตามธรรมชาติในตอนที่ค้นพบร่างมัมมี่นั้นถูกฝังในหลุมศพรูปวงรีตื้นๆในท่านอนตะแคงด้านซ้ายเหมือนทารกที่อยู่ในครรภ์โดย2ร่างจากทั้งหมดนั้นสามารถระบุได้ว่าเป็นเพศชายและอีก1ร่างเป็นเพศหญิงส่วนร่างอื่นที่เหลือไม่สามารถระบุเพศได้ภายหลังในปี 1900 มัมมี่เหล่านี้ถูกส่งมอบให้พิพิธภัณฑ์บริติชในสหราชอาณาจักรและในปีถัดมามีการตั้งชื่อมัมมี่ที่พบเป็นร่างแรกว่ามัมมี่ชายแห่งเกเบลีนพร้อมชื่อเล่นอย่างไม่เป็นทางการง่ายๆว่าจิงเจอร์ตามสีผมของเขาที่เป็นสีแดงจิงเจอร์กลายเป็นมัมมี่ร่างแรกที่นำมาจัดแสดงต่อสาธารณชนและยังคงอยู่ที่กรุงลอนดอนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 2. มัมมี่ฟาโรห์หญิงฮัตเชปซุตพระนางคือฟาโรห์หญิงที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์ทรงปกครองอาณาจักรมาเป็นเวลานานกว่า20ปีจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ราว 1458 ปีก่อนคริสตกาลสุสานหลวงของพระนางถูกค้นพบโดยนักวรรณคดีชาวอังกฤษโฮเวิร์ดคาร์เตอร์ในปี 1902 ที่หุบเขากษัตริย์หรือในอียิปต์และเรียกขานกันว่า KV20 ตามลำดับของสุสานที่มีการค้นพบในหุบเขากษัตริย์แต่เมื่อสำรวจภายในจนพบโลงของฮัตเชปซุตในหลายปีต่อมากลับพบว่าข้างในโลงนั้นว่างเปล่าขณะเดียวกันคาร์เตอร์ยังได้ขุดพบสุสานอีกแห่งที่ KV60 ซึ่งด้านในมีโลงศพถึง2โลงโดยโลงหนึ่งสามารถระบุได้จากจารึกบนฝาโลงว่าเป็นของแม่นมของฮัตเชปซุตส่วนอีกโลงเป็นของหญิงนิรนามต่อมาในปี 2006 ทีมวิจัยที่นำโดยดร. ซาฮีฮาวาสได้พยายามค้นหาว่าร่างมัมมี่ของหญิงที่ไม่ระบุชื่อใน KV60 อาจเป็นฟาโรห์หญิงที่หายไปหรือไม่โดยอาศัยหลักฐานสำคัญเป็นฟันกรามที่ยังมีรากฟันอยู่ที่พบในหีบคาโนปิกระบุชื่อฮัตเชปซุตเอาไว้ซึ่งเมื่อทีมวิจัยเปรียบเทียบฟันกรามซี่ดังกล่าวกับช่องว่างในขากรรไกรบนของร่างมัมมี่ก็พบว่าเข้ากันได้พอดีนำไปสู่การสรุปของทีมวิจัยว่าร่างมัมมี่หญิงนิรนามอาจจะเป็นมัมมี่ของฟาโรห์หญิงฮัตเชปซุตที่หายไปจากโลงศพในสุสาน KV20 ซึ่งนั่นเป็นเพียงความน่าจะเป็นในเบื้องต้นเท่านั้นเพราะหากต้องการตรวจสอบให้ชัดเจนลงไปจะต้องทำการตรวจพิสูจน์ DNA ของฟันว่าเป็นของบุคคลเดียวกันกับร่างมัมมี่ปริศนาหรือไม่ทว่าดร. ฮาวาสและนักอียิปต์วิทยากลับปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้นเนื่องจากต้องทำลายฟันเพื่อนำ DNA ออกมา 3. มัมมี่ยุวะฟาโรห์ตุตันคามุนยุวะฟาโรห์ของอียิปต์โบราณพระองค์นี้ขึ้นครองราชย์เมื่ออายุเพียง9 พรรษาและปกครองดินแดนนานประมาณ10 ปีแม้จะไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องราวในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่มากนักแต่ในปี 1922 ฟาโรห์พระองค์นี้ก็กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกเมื่อโฮเวิร์ดคาร์เตอร์ค้นพบสุสานอันน่าทึ่งของพระองค์ในหุบเขากษัตริย์แม้สุสานแห่งนี้จะถูกโจรปล้นไปก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้งแต่ว่าภายในก็ยังเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติโบราณมากมายรวมถึงเครื่องประดับหีบบรรจุสิ่งเคารพปิดทองหน้ากากของฟาโรห์ตุตันคามุนที่ทำจากทองคำแท้และโลงศพซ้อนกันถึง3ชั้นที่สร้างจากวัสดุมูลค่าสูงอย่างไม้ซีดาร์ทองคำและอัญมณีล้ำค่าภายในบรรจุมัมมี่ของตุตันคามุนที่ไม่มีใครแตะต้องมานานกว่า 3,000 ปีโดยสภาพสุสานที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
ทำให้การค้นพบครั้งนี้ดึงดูดความสนใจจากสาธารณชนอย่างล้นหลามผนวกกับเหตุการณ์ที่ลอร์ดคาร์นาวอนหุ้นส่วนและผู้สนับสนุนทุนในการขุดค้นของโฮเวิร์ดคาร์เตอร์เสียชีวิตจากการติดเชื้อหลังจากถูกยุงกัดหลังจากที่ทั้งคู่เปิดหลุมศพการตายของลอร์ดคาร์นาวอนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดตำนานคำสาปมัมมี่ที่ว่าใครก็ตามที่กล้าบุกรุกเข้าไปในหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคามุนจะต้องเผชิญกับความพิโรธของพระองค์ซึ่งสิ่งนี้ช่วยกระพือให้ชื่อเสียงของฟาโรห์ตุตันคามุนยิ่งโด่งดังมากยิ่งขึ้นไปอีก 4. มัมมี่ฟาโรห์รามเสสที่ 2 นักประวัติศาสตร์หลายคนยกย่องรามเสสที่ 2 ว่าเป็นฟาโรห์ที่ทรงอำนาจที่สุดของอียิปต์พระองค์มีอายุยืนยาวถึง90ปีครองราชยาวนานถึง6ทศวรรษและเชื่อกันว่าทรงมีพระราชโอรสธิดามากกว่า100พระองค์เดิมทีพระศพของรามเสสที่ 2ถูกฝังไว้ในหลุมฝังศพ KV7 ที่หุบเขากษัตริย์ตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่ภายหลังนักบวชอียิปต์โบราณได้ย้ายพระศพของพระองค์ไปไว้ที่อื่นเพื่อหลีกหนีการปล้นสุสานที่ระบาดอย่างหนักโดยครั้งแรกนักบวชได้ทำการห่อพระศพใหม่ก่อนจะนำไปไว้ในหลุมศพของพระราชินีอาโมสอินฮาปิจากนั้นราว72ชั่วโมงต่อมาก็ถูกย้ายไปยังหลุมศพของมหาปุโรหิตปินเนเดเยมที่ 2ในวิหารเดียอันบารีซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้บนผ้าลินินที่ห่อร่างมัมมี่ของรามเสสที่ 2ด้วยอักษรฮีโรกลิฟิกอย่างไรก็ตามมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่ 2ก็ถูกค้นพบในปี 1881 ในโลงศพไม้ธรรมดาภายในที่ซ่อนลับของราชวงศ์ที่วิหารเดียอันบารีพร้อมกับมัมมี่ของผู้ปกครองและขุนนางอีกกว่า50ร่างต่อมาในปี 1974 นักโบราณคดีสังเกตเห็นว่ามัมมี่ของพระองค์เสื่อมสภาพลงอย่างมากจึงนำมัมมี่ไปยังปารีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อฟื้นฟูจากอาการติดเชื้อราก่อนที่จะนำกลับมาเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอารยธรรมอียิปต์ณกรุงไคโรจวบจนถึงปัจจุบัน 5. หุบเขามัมมี่ทองคำโอเอซิสบาฮาริยาในทะเลทรายด้านตะวันตกของอียิปต์ในสมัยโบราณนั้นเคยเป็นศูนย์กลางการเกษตรที่สำคัญและปัจจุบันกลายเป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดีหลายแห่งรวมถึงวิหารกรีกที่สร้างเพื่ออุทิศให้กับอเล็กซานเดอร์มหาราชย้อนกลับไปในปี 1996 ขณะที่เจ้าหน้าที่ดูแลโบราณสถานกำลังขี่ลาลาดตระเวนอยู่รอบวิหารจู่ๆขาของลาก็ไปสะดุดหลุมที่พื้นเผยให้เห็นช่องว่างใต้ทะเลทรายและบางส่วนของหลุมฝังศพจากนั้นทีมนักโบราณคดีที่นำโดยดร.ซาฮีฮาวาสก็เริ่มเข้ามาสำรวจขุดค้นสถานที่ดังกล่าวและเรียกขานกันต่อมาว่าหุบเขามัมมี่ทองคำการสำรวจครั้งแรกๆทีมสำรวจค้นพบมัมมี่หลายร้อยร่างที่มีอายุประมาณ 2,000 ปีย้อนกลับไปได้ถึงยุคกรีกโรมันของอียิปต์รวมถึงโบราณวัตถุล้ำค่าอีกมากมายโดยมัมมี่หลายร่างที่พบนั้นยังคงอยู่ในสภาพดีสวมใส่เครื่องประดับที่แตกต่างหลากหลายกันไปแสดงให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักพิงสุดท้ายของชาวอียิปต์โบราณจากทุกระดับในสังคมไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยชนชั้นกลางหรือคนยากไร้เหล่านักโบราณคดีจึงเชื่อกันว่าในหุบเขามัมมี่ทองคำอาจมีมัมมี่อีกจำนวนมากถึง 10,000 ร่างนอนอยู่ในสุสานขนาดใหญ่นี้ในช่วงเวลาดังกล่าวถือเป็นช่วงที่การทำมัมมี่ได้รับความนิยมสูงสุดโดยดร.ฮาวาสกล่าวถึงวิธีทำมัมมี่ว่าจะมีการวางไม้ที่ทำจากกกไว้ด้านข้างซ้ายขวาของร่างก่อนจะหุ้มด้วยผ้าลินินซึ่งวิธีการนี้ช่วยให้ร่างมัมมี่มั่นคงมากขึ้นและคงทนยาวนานกว่าวิธีการทำมัมมี่ในยุคฟาโรห์นอกจากการค้นพบมัมมี่จำนวนมากในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์จากกรรมวิธีการทำมัมมี่ที่มีรูปแบบเฉพาะตัวดังกล่าวแล้วยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือการค้นพบมัมมี่สีทองในสุสานแห่งนี้ซึ่งเป็นมัมมี่เพศหญิงที่บริเวณใบหน้ากับเสื้อที่สวมอยู่ถูกปกคลุมไปด้วยทองคำอีกด้วย